สวัสดีครับเคนนี่ไทยคุกแอนด์ทาวเวอร์ครับมาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับวันนี้มาในเมนูวิธีทำน้ำพริกเผาไว้ทานเองที่บ้านสไตล์ต่างแดนง่ายๆเลยนะครับไปรับชมวัตถุดิบและส่วนผสมขั้นตอนในการทำเลยครับครับน้องกินนี้จะใช้พริกแข้งนะครับเลาะเม็ดเขาออกนะครับเติมน้ำมันลงไปเราจะทำการผัดนะครับพริกแข้งนะครับสูตรนี้ผัดกับน้ำมันนะครับจนเขาสุกนะครับหอมเกรียมนะครับเพื่อนๆตักขึ้นพักไว้นะครับกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนๆพักตั้งไว้ครับขั้นตอนต่อไปเราจะเจียวหอมแดงนะครับเพื่อนๆใส่กระเทียมลงไปนะครับกระเทียมจีนเจียวใส่กันไปเลยนะครับเพื่อนๆหอมมากเลยครับเจียวพอเหลืองสุกหอมนะครับเพื่อนๆพักตั้งไว้แล้วจะนำในส่วนที่เป็นพริกที่เราเจียวนะครับที่เราผัดกับน้ำมันแล้วก็หอมแดงกระเทียมนะครับนำลงไปปั่นเลยนะครับเพื่อนๆเราจะใช้เครื่องปั่นนะครับจะได้ละเอียดถ้าใครไม่มีก็ตำได้นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราจะปั่นเขาจนหมดนะครับเราไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับครับหน้าตาก็จะออกมาค่อนข้างละเอียดนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับเราจะนำที่เราปั่นรวมกันทั้งหมดนะครับลงไปผัดในระหว่างนี้เราสามารถใช้น้ำมันได้นะครับผัดให้เขาหอมอีกรอบนะครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถเติมน้ำมันได้นะครับน้ำมันก็คือเวลาเราทำการปรุงอาหารนะครับน้ำมันก็มีส่วนสำคัญในน้ำพริกเผานะครับเพื่อนๆเริ่มหอมแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นเมนูง่ายๆนะครับทำทานเองที่บ้านนะครับขอให้มีพริกแห้งกระเทียมหอมแดงนะครับเก็บไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับทำได้หลายเมนูนะครับผัดกับหมูกับไก่หรือกับผักรวมก็อร่อยนะครับใส่น้ำตาลลงไปนะครับเพื่อนๆคนเขาให้เข้ากันอีกรอบนะครับโอ้หอมมากเลยครับของที่นี่จะเติมรสดีลงไปนิดหน่อยนะครับผงนัวชิมรสเติมเกลือลงไปเพิ่มครับปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆเมนูนี้ในขั้นตอนนี้ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผัดจนกว่าเราจะมั่นใจว่าน้ำมะขามเปียกเขาเริ่มสุกนะครับบ้างครับน้ำพริกเผาสไตล์น้องคิดนี่ในสไตล์ต่างแดนนะครับทำเก็บไว้ทานได้นานเลยนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ภาชนะสำหรับเก็บไว้ทานนะครับทำได้หลายเมนูนะครับน้ำพริกเผาเพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะครับ
ไว้ให้เย็นนะครับนำใส่ภาชนะใส่ตู้เย็นไว้นะครับทานได้นานมากเลยนะครับทำได้หลายเมนูนะครับน้ำพริกเผามีติดบ้านไว้ก็สะดวกนะครับสำหรับทำอาหารนะครับทานกับข้าวสวยคลุกกับไข่ต้มอร่อยนะครับเพื่อนๆThank you for watching. I hope you enjoy my video. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. เคนนี่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม